สวัสดีครับผมช่างพิษแล้วก็ทีมงานจากบริษัท TOPGAS CNC นะครับวันนี้ผมมาส่งมอบเครื่องไฟเบอร์เลเซอร์นะครับพื้นที่ใช้สอยนะครับกว้าง6เมตรยาว18เมตรนะครับเลือกพื้นที่ตัดได้สบายใจเลยอยากตัดตรงไหนดูหน้าตาเครื่องชัดๆนะครับด้านหน้าด้านหลังลองเดินดูครับหัวตัดนะครับพอดปิดฝาไว้นะครับฝุ่นเยอะนะครับตัดเราทดสอบตัดงานจริงกันแล้วนะครับลองดูรอบๆเครื่องครับด้านหน้าด้านข้างด้านหลังหน้าตาเป็นยังไงครับเป็นเครื่องโอเพ่นนะครับไม่ได้เป็นตู้ปิดนะครับประมาณนี้เราจะมีเซ็นเซอร์กันมนุษย์อยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็เดินชนนะครับพามาดูชิ้นงานที่ตัดส่งมอบเครื่องนะครับเครื่องนี้ 20,000 วัตต์นะครับจูนไว้ที่45มิลนะครับ45มิลอันนี้45ครับ40 35 30แล้วก็25เอาก็พวกบางๆครับพวกบางๆก็ไม่ต้องพูดถึงก็ได้ตัดได้สบายอยู่แล้วอันนี้ไม่เกี่ยวกับขวานเอาไว้ขูดขี้นะครับเครื่องนี้เลเซอร์ไม่ต้องเคาะขี้นะครับประมาณนี้ครับมาดู25มิลที่ตัดงานจริงกันนะครับดูเครื่องดูตู้ที่เครื่อง CNC กันไปแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูอุปกรณ์นะครับว่ามีอะไรบ้างฝั่งนี้ครับตู้แรกเลยนะครับจะเป็นตู้สเตเบลไลเซอร์นะครับอุปกรณ์ก็มีตู้สเตเบลไลเซอร์ครับคอนโทรลครับคอนโทรลโซนหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยใช้เป็นโปรแกรมเดย์ทูลนะครับแล้วก็นี่เลยครับไฟเอก power source ครับยี่ห้อ Raycus 20,000 วัตต์ครับ24,000อยู่ในห้องแอร์ครับเย็นๆเลยแล้วก็มีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับเครื่องไฟเบอร์เลเซอร์ก็คือชิลเลอร์ครับตัวทำความเย็นโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมงานตัดกันดูหน่อยนะครับ
สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจเครื่องตัดนะครับไม่ว่าจะเป็นพลาสมาหรือเลเซอร์หรือตัดแก๊สสามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่บริษัท TOPGAS CNW นะครับอยากได้เครื่องสเปคแบบไหนกว้างยาวพื้นที่ตัดแค่ไหนครับลองติดต่อเข้ามาคุยกันดูได้ครับเรามีเซลล์บริการทุกจังหวัดนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ